สวัสดีครับตอนนี้ผมพร้อมเดินทางไปญี่ปุ่นแล้วนะครับก็ระบบบิ๊กวานทำงานปกติเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าพอไทยถึงญี่ปุ่นเนี่ยเราจะบิ๊กวานเนี่ยจะทำเงินได้เท่าไหร่บ๊ายบายครับตอนนี้เราก็มาถึงใต้กุริโกะนะครับก็คือเราอยู่ไหนโอซาก้านั่นเองนะครับมาถึงโอซาก้าแล้วนะครับเรามาดูซินะฮะบิ๊กวานเนาะมันจะทำเงินได้เท่าไหร่นะโอ้นะครับ 4,962 นะครับเท่ากับว่าตอนนี้บิ๊กวานนะครับจ่ายค่ากินเที่ยววันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ